เอาล่ะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยวันนี้มีอัปเดตที่น่าตื่นเต้นสุดๆจาก Pi Network มาฝากกันนั่นก็คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Pi Launchpad ซึ่งบอกเลยว่านี่คือผลลัพธ์จากการฟังเสียงตอบรับของคอมมูนิตี้แบบเน้นๆในบทอธิบายนี้เราจะมาแกะกล่องประกาศล่าสุดกันเพื่อดูว่าระบบใหม่นี้ทำงานยังไงโทเค็นทดสอบตัวที่ 2ที่ชื่อว่า Slice คืออะไรและที่สำคัญที่สุดกลไกพวกนี้จะไปช่วยดันระบบนิเวศโดยรวมให้แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงบ้างเพื่อให้เห็นภาพรวมนี่คือโรดแมปของเราในวันนี้นะครับ 1. บทเรียนจากโทเค็นแรก 2. ขั้นตอนการเข้าร่วมที่ง่ายขึ้น 3. ทำความรู้จักกับโทเค็นทดสอบ Slice และ 4. อธิบายโทเค็นในระบบนิเวศโครงสร้างนี้จะช่วยให้เราย่อยข้อมูลกลไก Launchpad ใหม่นี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยมาเริ่มกันที่ส่วนแรกบทเรียนจากโทเค็นแรกย้อนกลับไปเมื่อวัน Pi Day ปี 2026 เราได้เห็นการเปิดตัว IROA ซึ่งเป็นโทเค็นทดสอบตัวแรกสุดเชื่อไหมว่ามี Pioneer เข้าร่วมทดสอบตอนนั้นถึง 478,000 คนตัวเลขเกือบครึ่งล้านนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าคอมมูนิตี้ของเราตื่นตัวและอยากจะลองของใหม่ๆในระบบ DeFi ของเครือข่าย Pi มากแค่ไหนแต่พอมาดูข้อมูลลึกๆกับเจอเรื่องน่าแปลกใจครับลองนึกภาพตามนะมีคนเอาเทสพีมาสเต็กหรือวางค้ำประกันไว้สูงถึง 36.05 ล้านแต่พอดูยอดที่กดคอมมิตหรือยืนยันเข้าร่วมจริงๆกับเหลือแค่ 14.72 ล้านเท่านั้นเอ๊ะแล้วที่หายไปครึ่งกว่าๆตรงกลางนี้มันเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือผู้ใช้งานจำนวนมากไปต่อไม่ถูกครับสะดุดและล้มเลิกไปกลางคันนี่แหละคือโจทย์ใหญ่ที่ต้องรีบแก้ซึ่งปัญหาที่ว่าก็ตรงตามข้อความนี้เลยระบบเก่ามันมีขั้นตอนยิบย่อยเต็มไปหมดทั้งเรื่องการสเต็กการคอมมิตและวิธีที่2 อย่างนี้มันเชื่อมกันพูดง่ายๆคือมันซับซ้อนเกินไปจนทำให้หลายคนสับสนว่าถ้าทำตรงนี้แล้วจะไปกระทบตรงนู้นยังไงสุดท้ายก็เลยงงและถอดใจไปในที่สุดและนั่นก็นำเรามาสู่ส่วนที่2ขั้นตอนการเข้าร่วมที่ง่ายขึ้นทาง Pi Network เอาข้อมูลปัญหาตรงนี้แหละมารื้อระบบใหม่หมดเลยลองเทียบกันดูชัดๆนะระบบเก่านี่ต้องเปิดหลายหน้าจอสัดส่วนก็เปลี่ยนไปมาแถมยังใช้คำว่าส่วนลดให้ยิ่งงงเข้าไปอีกแต่ระบบใหม่นี้สิเคลียร์กว่าเยอะทุกอย่างจบในหน้าจอเดียวใช้การคำนวณที่คาดเดาได้และเปลี่ยนมุมมองมาใช้คำว่าโบนัสเปอร์เซ็นต์แทนซึ่งเป็นภาษาที่ฟังปุ๊บก็เข้าใจปั๊บเลยว่าเราจะได้อะไรทีนี้มาทำความรู้จักคำศัพท์ใหม่กันสักนิดระบบได้บอกลาคำว่า stake หรือ Pi Power ไปแล้วและเปลี่ยนมาใช้คำว่าการระงับเพื่อการเข้าถึงที่เป็นธรรมหรือ fair access hold แทนมันคืออะไรอธิบายง่ายๆมันก็คือการระงับ Test Pi ไว้ชั่วคราวตามสัดส่วนที่เรายืนยันเข้าร่วมซึ่งระบบจะคำนวณให้แบบอัตโนมัติเลยเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อการไม่ให้พวกวานหรือคนที่มีเหรียญเยอะๆเข้ามากวาดเรียบไปคนเดียวไงล่ะเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้รายย่อยอย่างพวกเราได้มีส่วนร่วมอย่างยุติธรรมที่สุดไม่ใช่แค่กลไกนะหน้าตาการใช้งานก็ถูกปรับให้สมูทขึ้นสุดๆตอนนี้เราสามารถเลื่อนดูรายละเอียดทุกอย่างได้ในหน้าเดียวจบมีเส้นโค้งการคำนวณแบบตายตัวที่ช่วยลดความซับซ้อนและอย่างที่บอกไปการแสดงผลแบบโบนัสเปอร์เซ็นต์ทำให้คนที่เพิ่งเคยลองใช้งานครั้งแรกเข้าใจผลประโยชน์ของตัวเองได้ทันทีไม่ต้องมานั่งปวดหัวคำนวณเองอีกต่อไปมาถึงส่วนที่3โทเค็นทดสอบ Slice พอระบบเข้าที่ก็ถึงเวลาปล่อยของจริงสำหรับการทดสอบรอบ2ก่อนอื่นต้องขีดเส้นใต้หนาๆตรงนี้ก่อนเลยว่า SLIC เป็นแค่โทเค็นบน Testnet เท่านั้นนะจะไม่มีการเอาไปใช้บน Mainnet เด็ดขาดแต่ไฮไลท์คือรอบนี้มันไม่ได้จำลองแค่ตัวเลขเฉยๆแล้วเพราะมันเชื่อมต่อกับแอปเกมจริงๆที่ชื่อ Slice of Pi ซึ่งหมายความว่าเราจะได้ทดสอบการใช้งานกับระบบจ่ายเงินของ Pi และ Pi Ad Network แบบครบวงจรเลยถ้าอยากจะเข้าร่วมทดสอบก็ทำตาม5สเต็ปง่ายๆนี้เลยครับ 1. เปิด Launchpad ใน Pi Browser 2. อ่านรายละเอียดโทเค็น 3. เลือกจำนวนที่ต้องการ Commit 4. กดยืนยันการชำระเงินและ 5. ซึ่งสำคัญมากคือเข้าไปเล่นและใช้งานแอป Slice of Pi ขั้นตอนนี้แหละที่จะช่วยให้โปรเจกต์ได้ฟีดแบ็กจริงแถมยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รับโบนัสเปอร์เซ็นต์โทเค็นเพิ่มเติมด้วยนะแต่ต้องรีบหน่อยนะเพราะกำหนดการทดสอบ SLICE รอบนี้จะเปิดให้ลุยกันถึงแค่วัน Pi Today หรือ 28 มิถุนายน 2026 นี้เท่านั้นนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เข้าไปลองเล่นระบบใหม่และช่วยส่งข้อมูลให้ทีมงานก่อนที่ของจริงจะเปิดตัวและสุดท้ายส่วนที่4อธิบายโทเค็นในระบบนิเวศลองถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วมาดูกันว่าทำไมกลไกพวกนี้ถึงต้องมีอยู่ตั้งแต่แรกนี่คือสิ่งที่ทำให้ Pi แตกต่างจากการระดมทุนคริปโตแบบเดิมๆ
เป้าหมายหลักของโทเค็นในระบบนิเวศคือการดึงดูดผู้ใช้งาน สร้างการใช้งานจริงในแอป และวางรากฐานสภาพคล่องที่มั่นคง มันไม่ได้มีไว้เพื่อการระดมทุนเข้ากระเป๋าผู้สร้างโปรเจกต์โดยตรงนะครับรายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปวางไว้ในแหล่งรวมสภาพคล่องหรือ liquidity pool รวมกับโทเค็นของระบบนิเวศ เพื่อสร้างระบบที่ยั่งยืน แล้วเรื่องนี้ดีกับ Pioneer ทั่วไปยังไง ดีตรงที่มันสร้างความโปร่งใสแบบเต็มร้อยไงล่ะ ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกันตามความสามารถ ได้โทเค็นที่เอาไปใช้ประโยชน์ในแอปได้จริงๆ แถมยังได้มีส่วนร่วมในสภาพแวดล้อมการแลกเปลี่ยนที่ปลอดภัยและไว้ใจได้อีกด้วย ข้อมูลทั้งหมดนี้ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจมากครับ ในขณะที่ Pi Launchpad กำลังขัดเกลากลไกเหล่านี้ให้เนียนกริบ ในท้ายที่สุดแล้วโทเค็นในระบบนิเวศที่เน้นประโยชน์การใช้งานจริง จะเข้าไปเปลี่ยนโฉมและกำหนดทิศทางของกระดานเทรดแบบกระจายศูนย์หรือ DEX บน Pi Mainnet อย่างไร เป็นเรื่องที่น่าติดตามชนิดที่ห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากบทอธิบายในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PiBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ